สวัสดีค่ะฝนตกแล้วค่ะฝนตกฟังเสียงกบเสียงเขียดไปก่อนเด้อค่ะเด้อออกหาเห็ดบ่ได้จ้าเมื่อนี้ไปหาหน่อไม้กับบ่ได้จ้าถ้าฝนตกจ้าฝนตกค่ะฝนก็บ่ตกแห้งดอกค่ะต้นไม้ก็ชุ่มชื้นเลี้ยวไปอยู่ข้างหน้านี่มีแต่หญ้าเด้อค่ะเด้อเขาแน่นิดหน่อยค่ะฝนตกฟ้าห้องค่ะชุ่มชื้นไปด้วยฝนนะคะขึ้นภูบ่ได้